ลมข้างนอกสิแรงมาก ใบไม้ปลิวว่อนเลย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเมืองไทยหรือต่างประเทศเนาะเนี่ยต่างประเทศลมแรงอย่างนี้เลยนะคะ สังเกตจากต้นไม้ค่ะลมแรงมาก